ไว้ชื่อฟ้าすみません、お客様です。จะเป็นยังค่ะค่ะ ฮัลโหลYouTuber Yes おおค่ะค่ะ จะเป็นเยลลี่น้ำซุปปลาแห้งนะคะด้านในจะเป็นกุหลาบค่ะส่วนซ้ายมือสุดจะเป็นอีกาเป็นไตโกะนะคะ ค่ะ Yes, Fukamashi. Yes, yes.
アフノ今ロシアと北海道、あロシア北海道、これは北海道ので、ロシア原産のかーうな、ん まあどっちも今セイムです。 เส้น 美味しい อืมอร่อย อร่อยค่ะ thank you キスね、レモンソース、ジャパニーズスタイルなんで、タイスタイルは柚子胡椒。 อ๋อค่ะค่ะอ๋อเผ็ดเผ็ดนิดนึงเนาะ
the oil オイルはセサミと Sesame oil あとサンフラワー sunflower mix I see I see only Japanese.
よいしょね。อันนี้ก็จะไม่มีสตาร์เตอร์ไม่มี北海道。北海道。ด้านล่างก็จะมีเลมอนแล้วก็ผัดกะเพราเป็นน้ำพริกละส่วนตัวเส้นดำด้านบนนะ うなぎです。a fresh หน่อย fresh สองช้อน ขอบคุณค่ะ แล้วแม่ค่ะ แค่เรียนดีนะ ใช่ค่ะอันนี้ขอกับทางต่างๆ ありがとうございます。 thank you see you again bye bye ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ oh very good โอเคです thank you see you again next time bye bye บ๊ายบายค่ะ